เดี๋ยวนี้เขาว่างามมันคงก็ได้น้ำก็ยังมันก็มาอาบน้ำใส่มาตาหนึ่งพันหน้าให้หน้ามาคั้นใส่เข่าอีกท่านที่ไปยืนพ่นไทยมาทั้งหน้าโมหอยแก้วแม่ค่อยความจังเจ้าที่มึงมาทันมาสดว่ามึงนำไหลเพียงเลยมาบุกต่อไปเราอยู่หันเลยบ้านแล้วถึงมากบ้านพวกเขามากนั้นเข้าลงไปน้ำไหลเพียงปลาที่เขาเนี้ยเขาจ้ำน้ำไหลเพียงถูกนะฟังเสียงน้ำไหลเด้อพี่น้องตกมือคืดให้เพียงน้ำไหลเนี่ยแล้วก็ได้